แล้วลูกสาวก็อยู่ข้างล่างเปิดทุกวันนะป้าศรีเข้าจอหน่อยโอเคเนี่ยอยู่ที่ตลาดท่าเรือพรีจังหวัดชลบุรีบางทรายอาหารเพียบหน้าแถอาหารหน่อยโจอาหารเพียบโอ้ทำไมไม่อยู่ห่างแล้วเกินไม่บริการป้าศรีเลยมาคนละทีมกันเอามาคนละทีมทีมในแจ็คกับทีมใครนะทีมลูกสาวทีมลูกชายครับท่าเรือพรีเห็นดูไหมแม่ตำบลบางทรายจังหวัดชลบุรีครับโอ้อาหารทะเลเพียบครับพามเปิดตัวนี่หนึ่งเนี่ยมันเป็นโรคจระบีมันกลับไปอยู่บ้านแล้วมันแม่เวียนหัวบ้านอาการพอออกมาแรกหายเลยอาการของโรคว่าไงไม่ใช่ครับเหมือนกูอยู่บ้านอาการสารพิษอ่ะเจ้านายเก่าคือหม่อมหลวงอุรัตตินกรเขาบอกว่าไข้สารพิษเนี่ยอาการของโรคคือหลังติดเสือการงานเบื่อเหม็นแต่ข้าวปลากินได้ที่จะต้องยาจะต้องรักษาได้อะไรไหมฉีดยาชื่ออิมิตีนฉีดยาอิมิตีนแต่ยังไม่หายหรือยังไม่ดีขึ้นใช้ยาน้ำชื่อบิสมัดแก๊สบิสมัดรู้อย่างมันแดกนิดแต่มันห้องยาแต่ถ้ายังไม่หายใช้สมุนไพรก็แดกเลี้ยตัดพีเลยวะใช้สมุนไพรรากบาทากระทบนี่อะตำรับจะมีขายอยู่วะรากบาทากระทบตำรับหม่อมหลวงแต่วันนี้น่าจะกลมเป๋อว่ะขาดอิเมตินไม่อันเลยอิเมตินก็ยาฉีดอันดับแรกไงถ้ายังไม่หายก็ใช้ยาบิสมัดไงถ้ายังไม่หายก็สมุนไพรเป็นยากินดีกว่ารากบาทากระทบอ้าวขาดคนนี้ไปได้ไงเราไปกินอีกแกโอ้ยผมไม่เอานี่เยอะไม่ได้เก๋อะไรนี่ถ่ายต้นสดเฟซบุ๊กนะได้เหรอเนี่ยดูอยู่อ่ะกินแต่เหนียวนะลูกหมีไม่เอาตลาดปิดเลยแม่คิ้วไม่ออกนะกินไม่ออกนะคิ้วไม่ออกเป็นกันเลยกินแต่ปันเลยฟันไม่มีปวดกลางบนคางไม่คิ้วแม่งคืนแม่งเลยครับหลังจากไปงานศพที่วัดหนองขยาดมาก็มารับประทานอาหารกันที่ท่าเรือพรีบางทรายจังหวัดชลบุรีครับอาหารทะเลเยอะแยะบรรยากาศเนี่ยไม่เป็นไรเลยเด็กก็แพงเลยแกงก็อะไรไม่เหนียวนั่นใหญ่เขาว่าอะไรมันหมุนไหมซื้อมาแล้วบอกอะไรแพงเอาไปต้มด้านกว้างใช่ไหมมันจะบังคับให้ถ่ายได้ใช่ไหมอันไหนดูได้ค่ะสดได้ไหมถ่ายสดได้นะตะกี้อุดหนุนแม่ค้าไปถุงหนึ่งแม่ค้าบอกว่าถ้าถ่ายแม่ค้าแล้วกลับไปจะนอนไม่หลับนี่ถ่ายทอดผ่านเฟซบุ๊กเลยนะเดี๋ยวนอนไม่หลับนะคะนี่แหละเนี่ยถ่ายทอดผ่านเฟซบุ๊กเลยไลฟ์สดเลยทีนี้เลยแบบไม่หลักทั้งประเทศไปเลยหลักเดี๋ยวไลฟ์สดเลยเนี่ยไอตีเค็มค่ะพี่35 ชิ้น100ค่ะได้เลยค่ะพี่คุณลุงยังเก่งกว่าแม่หนูเลยแม่หนูได้ไม่
เป็นไลฟ์สดอ่ะ